อีกแยกนึงสลับไปเลยเขาจะไปเติมน้ำมันเจอฝนอีกแล้วซอยแม่แขวะเต็มที่ไปเลยครับโอ้ยมันจะลื่นกันอีพ่อมื่นสุขันมันเป็นขี้ต้มมันเป็นน้ำขี้ต้มไปครับไปครับเนี่ยอนุโลมไม่ได้เลยครับพี่เพราะผมก็วิ่งผ่านมาแล้วเรากลับเลยไม่ต้องขึ้นเลยหรอไม่ขึ้นก็ได้ครับแล้วเราก็ลงยาวไปเลยก็ได้ครับผม